へえ、面白そうだね。うがたね、ぶち抜く。覚悟はできていますね。やっぱナナミンすげえ。สวัสดีครับผมนาย GB สกิล1ตีมอน1ตัวพร้อมบัฟคริให้ตัวเอง3เทิร์นบวกเด้งมานาอีก5หน่วยด้วยนะねじれろ。片付けます。สกิลที่2บัฟเบรกเกอร์ให้ตัวเอง1ครั้งแล้วตีมอน1ตัวจากนั้นนะครับถ้ามานา60ขึ้นไปตอนใช้สกิลนี้เนี่ยจะบัฟดาเมจให้สีเขียวทุกคนในตี2เทิร์นด้วยโคตรดี準備はいいですね。おーいそっと。สกิล3นอกจากตีมอนทุกตัวในฉากกับแบบดีบัฟเบรกเกอร์3เทิร์นแล้วถ้าใช้ตอนมานา60ขึ้นไปสกิลจะแรงขึ้นตามเลเวลสกิลนะครับแล้วก็8ดีบัฟโดนสีเขียวตีแรงขึ้นใส่มอนทุกตัวอีก2เทิร์นด้วย手加減はしてあげるよ。さて楽しくなってきた。防げ。後ろは任せてください。捕獲呪法ガラガラ。すごい。この機会を逃さないように。 แล้วตินี่สิของดีที่ไม่ใช่ขิงดองนะครับแต่ติดอยู่นิดเดียวทุกคนทำไมต้องมานา60บวกก่อนด้วยถึงจะแรงนะมี ผมนี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆแถมบัฟดาเมจให้เพื่อนเนี่ยก็ต้องมานา60บวกอีกฮัลโหล ยังดีที่ดีบัฟเราต้านทานคริกับโดนสีเขียวตีแรงขึ้นเนี่ยไม่ต้องรอมานา60บวกส่วนตอนใช้ท่าภาษานะครับนานามิกับเพื่อนที่เซลติดด้วยจะได้บัฟคริ2เทิร์นそれじゃおしまいにしようか。覚悟はできていますよ。やっぱナナミンすげえ。ทีนี้พาสซีฟผมนี่กดไลค์ให้เลยเพราะว่าใหม่มากนะครับสำหรับนานามิกับบัฟการตาย1ครั้งโดยหลังจากที่บัฟแสดงผลนะครับจะยุมอนทันที3เทิร์นพร้อมลดแม็กเฮทีลง 20% 5 เทิร์นแต่ยังดีที่ว่าบัฟโล่เทยุสึและใส่เวทให้ตัวเองอย่างละ5เทิร์นนะโหส่วนอันนี้เนี่ยนะครับก็ใหม่เช่นกันที่นานามิจะมีโอกาสเคาน์เตอร์ระยะประชิดได้โดยทุกครั้งที่เคาน์เตอร์เนี่ยนะครับนานามิจะบัฟคริให้ตัวเอง2เทิร์นกับบัฟดาเมจให้สีเขียวทุกคนในตี้อีก2เทิร์นด้วยดีฝุดต่อไปอันนี้ทุกครั้งที่ตีติดครีนะครับหรือประกายทมินนานามิจะบัฟครีไทยุสึและไซเวทอย่างละ3เทิร์นโอ้โหคือถ้าติดครีบ่อยกับประกายทมินนี่ก็บันเทิงครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีโซนด้วยสำหรับโซนนานามิร่างนี้จะบัฟไทยุสึประกายทมินแล้วก็ไซเวทให้ตัวเองอย่างละ4เทิร์นทุกครั้งที่ตีติดประกายทมินนะครับแถมยังได้มานา5หน่วยอีก4เทิร์นด้วยคือเด้งมานานั่นแหละต่อไปก็คลาสสิกสุดๆเพราะว่าเทิร์นที่9นะครับนานามิจะได้เกรดอัลติ 1,000 กับมานา60หน่วยพร้อมบัฟทยุสึกับไสยเวทถาวรให้เลยแถมยังบัฟโล่ให้ตัวเองสูงสุด 30% ทุกเทิร์นด้วยนะยังดีอยู่ยักษ์กระดานนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยตอนเริ่มด่านนานามิจะได้เกรดอัลติกับบัฟประกายทมิน1เทิร์นทันทีเดี๋ยวนะไปมานี่มาดีตรงแพสซีฟเฉย แต่ว่าเธออย่างน้อยการนับสกิลก็อีซี่มากๆเน้นสกิล3ให้เต็มก่อนสุดท้ายถ้าเน้นดาเมจนะครับเมมหน้าตู้นานามิใช้ได้อยู่แต่ถ้าเน้นบัฟเนี่ยยังไงก็ต้องเมมเพิ่มมานะ